ห่วงเรื่องพยายามจะฆ่าเวลาเนี่ยเวลาเรามาหาเราก็รู้สึกว่าเป็นการได้ดึงเวลาให้พ่อเขาแบบมีอะไรหน่อยก็คิดแค่นั้นแหละให้พ่อเขาสุขภาพจิตจะได้ไม่เศร้าไม่แย่เนาะจะได้มีกำลังใจเพราะคนที่รอก็มีกำลังใจใช่ใช่ค่ะถ้าคนข้างในเครียดแย่อะไรเงี้ยคนข้างนอกที่รอที่ให้กำลังใจก็แย่กันไปด้วยนะคุณป้าคุณลุงร้องไห้บ่อยอะค่ะ ถูกต้อง ใช่แข็งแรงดีค่ะเดี๋ยว ใช่ครับต้องสู้ทุกอย่างอยากให้ท่านออกมาให้ชื่น ให้ท่านมีกำลังใจเยอะ ทำงานต่อไป ท่านก็จะคอยส่งกำลังใจให้คนที่ให้กำลังใจ ใช่ครับ ๆค่ะค่ะขอบพระคุณมากค่ะ นะคะ